ยะไข่นามมุยะกาโบโกชโรนลงคนตองงวยเรมอยชงเดขานูกบาละไงมีอะละทาเดชโรนลงแต่กทองละไงมีงายเทแต่มเรก็นามชานีก็ชนะอยู่ตรงเรยังชโรใจใจเรอมิวนิงามาไอดะเลนี้มีทะแต่มเรก็ปรังสันงวยและกาลวยมีเจสราละไงมีก็แต่มเรก็นามานีเพและกาสริญญาณางดนาชิครชิมิดูไอเทแต่มเรเดตัวไอดะแต่มเรเดตัวไอเทจองกินสมกษากลูโลไอกับลาเรนาแต่ก็นามานีเพจองและกาสริญญาณางาไอดะมเรมชานิมุงแต่สราเพไกรโซรามาไอดะแต่คูงาเรชเลแต่มเรก็นาคนตองงวยชีชาละไงมีก็ชนี้สกูชาชไม่เกรมวยนิสตูเรนะสราเปสาจชาชาเรไอดะแต่คนตองงวยชีชาก็สรานาไรนิมุงครุดยาชัดลุชานิมุงลจังยาเรมจ่อสรามุงแต่คนตองเปไกรโซรามัดไซดะแต่คูเรนะฉันคงก็สลังนี้เปคงรันป่วยกลัวนามาตูสุนัยเทมเรสลังนี้มุงมิดครุมนะคงรันป่วยเพ่มุงกลัวยาเทจงมกเอาก็มุงตาละไงกับตายาไอดะแต่คูเรนางางไอสเลก็ชนะยุบตรงดูจังคนตองก็นตาก็นาปรุมัดมัดเรนนาสราใครชายุบราก็ยุบตัวเรไอดะจะพอดเรยังก็นำชันนี้จะขีนี้เพ่กัดก็ไปวาดุงตัวเรไอดะแต่มันจะละมีก็สราก็ได้เนี่ยมาดูจันก็กระเดซาซาเรกุนไงคริสเอชาขันนังนาโนยูนาเรงูนายุบเอชางางไอดะแต่คุณยุบเอชางางายังกระจาชาชนะยุบตรงไหลเทคนตองก็ปรุมัดไว้ดะแต่มาจ่อชิมุงขันนังมัดวันนะขันกูอยู่ไอดะแต่คุณเรนนะพุนก็บาลไงมีก็ดูเอชเลยก็คนตองก็เชียลบูปลองนี่รอกเอาแต่ดะแต่คุณลบูปลองนี่รอกเอาแต่เทเชียขมก็น่าไม่นี้ปรุว่าเรนนะชโรนลงแต่มัดไว้ดะแต่คุณชโรนลงแต่มัดแต่เทนำฉันนี้เพ่แคมคอมัดไว้ดะแต่มวยเทสราวามุงคริตไรนะตาเดวามัดไว้ดะตาดูไอเทแต่นุ่มก็ชโรนลงเฉยงไงเจนนะคงนั้นลัดกรุบใส่งูนะคริตไอเทพรองนะงูนะไรนี่ยองเพ่จิบไอดะจะพอดูไอเทมเรมาเกานะขานูก็บอกก็นะกระเดดูยังดูไงแต่มเรก็นะวามัดนะงูนะวามัดไว้ดะแต่คือวามัดไว้สเลยก็คนตองก็มาคุมไรตัวไอเทอเตนดูไอสเลยมาสงายเรนะมาเพ่มุงจุนี่มุงอสมจ่อไอดะไรติมชนะไรยังชโรนลงเต็มอยู่ว่าเรไอเทนำเดช่างมัดเรไอดะมาก็เลยก็บ่าวไว้สเลยก็หนูเพ่สุนัยดะอันนู้นังชนะไรยังง่ามัดเรไอกระเดสายไรงูสัญญังก็หนูก็นั้นเทชานามาตูลุชาวาตาไม่งูสุนัยดะแต่คูเรนะมามังานิงเรชเลยก็มาก็กนูเปอันนู้แต่น่าก็ไงมุงขันนังนางูน่าสุนัยดะกนูก็นังคริตนาเรงูสุนติมกษาก็คริตได้งูไปสุนกนูก็แต่คูเรียงนังพุนจากก็ยุบโตอุยองูสุนยังกษามุงไม่ซะงูน่ะกษาเปชนะนำเดเวสามัดไอเทพูนจากก็ชิบดาเรนะชิโกช่วยนะเทมเรนระบุลองนี่รอเรนะชโรก็บ่าไปแต่หมดไว้ดะแต่เพ่มวยสเลก็กระชาก็คริตนะฉันเทสาวายลำคุณนะใบก็กัดนะมเรเดวานะพงชาลง่ายมีอันตาก็จะวางามาได้ดะคนต้องก็เชียกระชาเพ่ตามคอมไม่เทพงชาอันตาก็งาไอเพ่จีเอสเลก็ชีกระชาเพ่สาวเวลาไอดะแต่สเลพงชาว่าคนต้องเพ่สุดไหนก็คนต้องนางก็ชโรนลงอมิวเรียมจ่อนางชโรเตก็รำไซนักชาเพชาก็ชินาชิกลุกบ่าวอุกาตอนดาวโยนางก็ชโรเตยังมุงแต่น้องหมดวาสนุงดนาสุนัยดะแต่เต็นก็นาคนต้องก็ชโรนลงแต่มัดวายเจแต่มเรก็ชโรนลงคนต้องเพ่มุงมูมัดไซดะ